สวัสดีค่ะใครๆก็เข้าครัววันนี้นะคะแนนจะพาไปทำเมนูอาหารที่มีสีสันสวยงามน่ารับประทานนะคะแล้วก็มีเครื่องที่เยอะมากๆเลยนะคะก็คือเมนูเส้นใหญ่เย็นตาโฟผัดแห้งค่ะเดี๋ยวเราไปดูส่วนผสมแล้ววิธีการทำกันเลยค่ะว่ามีอะไรบ้างส่วนผสมของเมนูเส้นใหญ่เย็นตาโฟผัดแห้งนะคะก็จะมีเส้นใหญ่ค่ะแล้วก็จะมีผักบุ้งนะคะเลือกใช้เป็นผักบุ้งไทยค่ะแล้วก็กระเทียมสับค่ะลูกชิ้นปลาลักบี้ค่ะกุ้งสดปลาหมึกกรอบค่ะลูกชิ้นกุ้งเต้าหู้ทอดค่ะน้ำตาลทรายพริกไทยซีอิ๊วขาวซอสเย็นตาโฟและน้ำมันค่ะส่วนผสมครบแล้วเดี๋ยวเราไปลงมือทำกันเลยค่ะเรามาเริ่มทำเมนูเย็นตาโฟผัดแห้งกันเลยค่ะเริ่มจากใส่น้ำมันลงไปในกระทะนะคะพอน้ำมันร้อนแล้วเราก็ใส่กระเทียมลงไปผัดเลยค่ะพอกระเทียมเริ่มหอมนะคะแล้วก็เริ่มเปลี่ยนสีเนี่ยเราก็จะใส่เป็นตัวลูกชิ้นกุ้งนะคะก็ลูกชิ้นลักบี้ค่ะผัดให้มีกลิ่นเสร็จแล้วเราก็จะใส่กุ้งลงไปค่ะก็ผัดให้เข้ากันพอกุ้งเริ่มเปลี่ยนสีนะคะเราก็จะใส่เส้นใหญ่ลงไปค่ะให้เส้นกระจายนะคะจะได้ไม่เป็นก้อนงั้นใส่ซอสเย็นตาโฟค่ะก็ปลาหมึกกรอบค่ะก็คลุกให้เข้ากันนะคะจากนั้นตำด้วยผักบุ้งค่ะผัดให้ผักบุ้งสุกนะคะแล้วเราก็จะปรุงรสด้วยซีอิ๊วขาวค่ะน้ำตาลทรายก็พริกไทยค่ะปิดท้ายด้วยเต้าหู้ทอดนะคะผัดให้เข้ากันนะคะสักพักหนึ่งผัดแค่พอเข้ากันนะคะพอเสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราไปจัดจานเสิร์ฟกันค่ะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับเมนูเส้นใหญ่เย็นตาโฟผัดแห้งนะคะเป็นเมนูที่สีสันหน้าตาน่ารับประทานมากๆเลยสำหรับใครนะคะที่อยากลองทำตามนะคะสามารถติดตามชมในทาง foodtravel.tv วันนี้นันไปก่อนสวัสดีค่ะ